ที่ร่มหน้าไอ้เลยไอ้ดีนอกจากนี้คนโตมันเหนียวนี่มันดุนมันใหญ่นะโอ้ยที่นี่ที่นี่ไปเฮ็ดโผล่หัวมันโผล่ยังคนแรกพอคนเนาะเอาเบิ่งอยู่ครับผู้เฒ่าคนแรกนี้โผล่คนเลย